ขี่เขาไม่ได้ยุ่บ่กูผ่านน้ำย่อยครับก็เสียงน้ำตกไหมมาเหมือนนั่นก็ยังไม่ได้ยินก็มีไผ่ดอกอู้ว้าวนะครับบอกได้กันเดียว Amazing หนองพอกรับในการฆ่ายุดินดูโอ้เป็นก้อนหินพูดอะไรไปทางคุณสไลเดอร์อะไรครับนี่ถ้าใครยังไม่เห็นเลยเต็มสตรีมเลยเอาก้อนหินไปย่างไปโอ้โหโคตรสโลว์ทีมงานนายพานครับผมchoice to rise above it. It might be hard, but grit your teeth and go